เคยได้ยินเรื่องสถานที่เฮี้ยนของประเทศอินเดียกันบ้างไหมครับที่นี่นอกจากจะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมสถานที่สวยงามและผู้คนที่น่าสนใจที่นี่ก็ยังมีอีกหลายที่ครับที่มีเรื่องราวลี้ลับที่เล่าต่อๆกันมาและเราจะเดินทางไปยังบ่อน้ำโบราณร้างที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำอาถรรพ์และมีคนตกลงไปบ่อยครั้งเหมือนมีเรื่องเล่าได้ว่าแบบมีคนได้ยินเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยแปลกหรือแม้แต่สุสานมัสยิดเก่าแก่ที่เป็นที่อยู่ของสิ่งที่เขาคาดว่าไม่ใช่มนุษย์และถูกใช้ทำพิธีมนต์ดำบ่อยครั้งมันมีผ้าสีแดงตรงนั้นนะเขาบอกว่าสำหรับทำมนต์ดำเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ haunted ดูคลีนมากเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยมีคนมาครับทุกคนรวมถึงป้อมปราการสุสานร้างที่ต้องคำสาปซึ่งคำสาปนี้ไม่เว้นแม้แต่กษัตริย์มีคนมาฆ่าตัวตายที่นี่เยอะเอ้าไหนบอกไม่มีเรื่องหลอนรวมทั้งหมดนี้ครับนี่คือการมา Ghost Tour ที่เมืองเดลีประเทศอินเดียใครร้องอ่ะตัวอะไรได้ยินว่าน้องเรียกอ่ะ2 ครั้งแล้วอ่ะแล้วก็หันไปถามบอกไม่ได้เรียกก็คืออุ๊ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่ามายุ่งสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะไปเขาเรียกว่า Ghost Tour จะไปยังสถานที่ต่างๆที่มีอาถรรพ์มีเรื่องเล่าสยองขวัญ นะครับในกรุงเดลีของประเทศอินเดียกันซึ่งต้องบอกเลยนะว่าหลายๆที่เนี่ยผมทำข้อมูลมาแล้วก็ผมก็ใช้วิธีการโอ้มีแมลงบินมาด้วยเมื่อกี้คนลุกเลยเราจะจ้างทัวร์นะครับก็ต้องบอกว่าทุกที่เนี่ยมีประวัติแล้วก็มีคนบอกว่าพบเห็นสิ่งที่ไม่ปกติบ่อยครั้งในบริเวณเหล่านี้นะครับแน่นอนครับนี่เป็นเวลาเช้าแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศมันเป็นหมอกก็เลยทำให้เช้าวันนี้ดูน่ากลัวกว่าปกติไปครับ Ghost Tour ที่อินเดียนี่รถที่มารับเรานะวันนี้และสำหรับการมาทัวร์ของเรานะครับเราใช้วิธีการซื้อทัวร์นะซึ่งต้องบอกว่าเราสามารถเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับคีย์เวิร์ดก็คือ Ghost Tour in Delhi มันก็จะมีขึ้นมาที่นี่มีหลายเจ้านะครับซึ่งอันที่เราจองเนี่ยนะครับเราจองผ่านเว็บไซต์ของ Viator นะครับซึ่งอันนี้ผมจ่ายเงินเองนะก็จะเป็นเว็บสำหรับไว้จองทัวร์แบบต่างๆนะครับก็อย่างอันนี้ก็จะเป็น Delhi Ghost Fort and Horror Spot นะฮะซึ่งถ้าใครมาเดลีแล้วอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับก็มาลองได้นะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกจุดที่เราไปเนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนสามารถไปเที่ยวได้ด้วยตัวเองนะครับโดยไม่ต้องจ้างทัวร์ก็ได้เพียงแต่ว่าเราอยากฟังเรื่องราวที่มันน่าขนหัวลุกแค่นั้นเองเขาบอกว่าช่วงเย็นนะครับที่นี่จะปิดแต่ว่าตอนนี้เปิดอยู่แล้วโหน่าสวยมากนี่คือบรรยากาศมากันที่สถานที่แรกนะครับที่นี่มีชื่อว่าอูกราเซนกีเบาลีซึ่งตั้งอยู่ในโซนนิวเดลีครับที่นี่เคยเป็นบ่อน้ำร้างที่ใช้กันในสมัยโบราณไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่าสร้างมาตอนไหนแต่เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่ก่อนยุคคริสตศักราชแล้วนะครับที่นี่ครับมีลักษณะเป็นขั้นบันไดซึ่งเมื่อก่อนในเดลีเนี่ยมีบ่อน้ำขั้นบันไดเป็น100 แห่งเลยนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเหลืออยู่เพียง10 แห่งเท่านั้นและที่นี่คือหนึ่งในนั้นครับจริงๆแล้วครับตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนมาเที่ยวกันปกตินั่นแหละแต่ก็มีหลายคนครับที่เรียกที่นี่ว่าบ่อน้ำผีสิงว่ากันว่าที่แห่งนี้มีวิญญาณและปีศาจชั่วร้ายคอยชักจูงให้คนเนี่ยมาจบชีวิตที่นี่ครับซึ่งเป็นเรื่องที่พูดถึงกันมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบ่อน้ำสีดำเล่ากันว่าที่นี่เคยมีน้ำสีดำที่ถูกกักเก็บเอาไว้เป็นเหมือนน้ำอาถรรพ์ที่จะคอยดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามากระโดดน้ำฆ่าตัวตายตรงนี้บ่อยและถึงแม้ปัจจุบันนะครับจะไม่ได้มีบ่อน้ำนี้แล้วแต่วิญญาณของคนที่มาจบชีวิตที่นี่เนี่ยก็ยังคงสิงสถิตอยู่ที่เดิมครับซึ่งหลายๆคนนะครับที่เคยเดินทางมาที่บ่อน้ำแห่งนี้ต่างพูดกันว่ารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้หรือไม่ก็ได้ยินเสียงประหลาดๆทั้งที่ไม่ได้มีใครอยู่ใกล้ๆครับคือที่เนี่ยเขาจะไม่ให้คนเข้ามาตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแต่คือเอาตามตรงเนี่ยมันคือเสร็จเปลวมันคือแบบบันไดที่เป็นน้ำข้างล่างแล้วมันก็สวยมากเมื่อกี้อยู่ๆนกก็บินพรึบแบบกระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าน้ำเนี่ยฮะคือใช้กักเก็บน้ำใช่ไหมก็คือเป็นน้ำฝนนี่แหละแล้วน้ำเนี่ยเคยสูงถึงขั้นตรงเนี้ยเห็นไหมฮะสูงถึงข้างบนเลยนะแล้วก็ท่วมเต็มไปหมดคือเขาบอกเป็นเรื่องเล่าว่ามีคนมาฆ่าตัวตายนี่เพราะมันเป็นบ่อน้ำไงแล้วก็มีแมวอยู่ตัวหนึ่งเดินสำรวจตรวจตาอยู่ว่าทุกคนยังอยู่ตามห้องขังดีนะฮะ
คือจะบอกว่ามาตอนเช้าครับมันก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะมันมีคนอื่นด้วยไงแต่คือด้วยความที่ว่าที่เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสถานที่เฮี้ยนแล้วก็สยองขวัญของอินเดียเนี่ยเขาไม่ให้เข้ากลางคืนเลยนะฮะเขาบอกว่ามันชอบเกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้ว่านั่นคืออุบัติเหตุจริงๆหรือว่ามันเกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้คนที่เข้ามาที่นี่เกิดอุบัติเหตุก็เป็นได้เขาไปฟังเรื่องเล่ามาแล้วก็คือเวลาสถานที่ในอินเดียเวลาที่มันแบบว่าโดนทิ้งร้างเป็นเวลานานๆอ่ะเขาจะมีความเชื่อว่ามันจะมีเหมือน negative energy อยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เราเห็นตรงเนี้ยที่เขาเอาเชือกมากั้นเพราะว่ามันมีคนตกลงไปเยอะในสมัยก่อนมันก็เลยเหมือนกลายเป็นแบบเหมือนมีวิญญาณร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันดูเฮี้ยนอ่ะเอาง่ายๆเขาก็เลยแบบว่าบางคนก็รู้สึกว่าแบบตอนเย็นๆอ่ะเหมือนเจอวิญญาณอยู่รอบๆเนี้ยแล้วก็แบบพวกพิเจียนก็เหมือนแบบพยายามไล่คนตอนเย็นๆออกไปไม่ให้แบบไปยุ่งกับที่นี่อะไรช่วงเย็นๆก็คือนกพวกนี้มาไล่คนใช่แล้วก็แบบเขาบางคนเขาบอกว่าที่ตกลงไปอ่ะเพราะว่าเหมือนโดนเชื่อกันว่าโดนวิญญาณผลักให้ตกลงไปข้างในทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะอยู่ข้างในถ้ำอ่ะได้ยินปะเสียงนกเหรอเหมือนเสียงข้างคาวปะมันดังมาจากในถ้ำอ่ะหรือนกเหมือนหนูเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะแต่ดังก้องออกมาจากในถ้ำเต็มไปหมดเลยเรียบร้อยแล้วครับนี่ที่แรกนะคือสวยมากแต่บรรยากาศก็ดูวังเวงน่ากลัวในเวลาเดียวกันใครอยากลองของนะครับก็มาตอนเย็นตามที่เขาบอกซึ่งเขาไม่ให้เข้าหรอก เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีคนโดนหลายครั้งแล้วไปที่ต่อไปฮะนี่ครับเรานั่งรถมาไกลมากนะฮะที่นี่คือจามารีคามารีเขาบอกว่าในอดีตที่เนี่ยคือเป็นเมืองมาก่อนที่จะเป็นแบบล่มสลายนะกลายเป็นเมืองร้างแล้วก็เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ haunted ก็คือเฮี้ยนที่หนึ่งเพราะน่าจะมีคนตายเดี๋ยวเรารอฟังประวัติและที่ตรงนี้ครับคือสุสานและมัสยิดจามารีคามารีที่นี่ครับสร้างขึ้นเมื่อปี 1528 มีสถาปัตยกรรมแบบโมกุลนะครับหรือว่าอินโดอิสลามถูกใช้เป็นทั้งมัสยิดแล้วก็เป็นสุสานของจามารีกัมโบเขาเนี่ยนะครับเป็นทั้งนักบุญแล้วก็นักกวีในช่วงศตวรรษที่ 16 ส่วนคามารีเนี่ยครับไม่ได้มีหลักฐานปรากฏชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นใครจะมีแค่เพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับว่าอาจจะเป็นน้องชายนักบวชคนสนิทหรือไม่ก็ภรรยาของเขาซึ่งหลุมฝังศพของทั้งคู่เนี่ยนะครับตั้งอยู่ข้างๆกันในสุสานครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับที่นี่ยังถูกพูดถึงในฐานะสถานที่ผีสิงอีกแห่งหนึ่งเช่นกันว่ากันว่าที่สุสานแห่งนี้นะครับเป็นที่อยู่ของเหล่าผีและยินครับหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะครับว่ายินคืออะไรยินไม่ใช่ผีนะครับแต่เป็นอมนุษย์ที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งอยู่ร่วมกับมนุษย์เรามาเป็นเวลานานแล้วครับซึ่งเขาบอกว่ายินเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นอะไรก็ได้ด้วยนะและเวลาใครมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามักจะเจอประสบการณ์หลอนๆเกิดขึ้นครับอย่างเช่นมีเสียงหัวเราะเสียงสัตว์คำรามหรือแม้แต่เงาร่างขนาดใหญ่ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่ก็มักจะปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆและที่สำคัญเลยนะครับที่นี่เป็นสถานที่ที่ถูกใช้ในการมาทำพิธีเกี่ยวกับมนต์ดำและศาสตร์ลี้ลับเยอะมากดังที่เราได้เห็นสิ่งของที่ใช้ประกอบพิธีทิ้งไว้ตามพื้นแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขาไม่ให้คนเข้าไปในนี้แล้วนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากในนี้ซึ่งไม่รู้อุบัติเหตุอะไรแต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตในนี้เขาเลยไม่ให้คนเข้าฟังมาบอกว่าความเชื่อก็คือว่าบอกที่ไหนก็ตามในอินเดียครับที่ปล่อยทิ้งร้างเป็นเวลานานเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบพวก dark spirit อ่ะก็คือเหมือนแบบวิญญาณความมืดจะเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเขาบอกว่าคนอินเดียกลัวที่นี่มากตอนกลางคืนไม่มีใครกล้ามาครับว่ามีคนมาแล้วตายบ้างบางคนก็เป็นบ้าไปเลยแบบถ้ามาตอนกลางคืนนะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทุกวันนี้เขาล็อกไว้แบบนี้ฮะไม่ให้คนเข้าไปเด็ดขาดอายุที่นี่ครับประมาณ800 ปีก็คือปิดเอาไว้
คนลุกตรงนั้นมีหลุมศพนะครับซึ่งถามว่าหลุมศพใครก็ไม่มีใครรู้ไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะครับที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นมัสยิดนะครับแต่เป็นมัสยิดที่ไม่มีชาวมุสลิมคนไหนมาเพราะว่าเขาบอกว่านี่เป็น the most haunted คือแบบเฮี้ยนที่สุดคือตอนกลางคืนต้องบอกว่าแทบไม่มีคนกล้ามาเลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามกระแพงข้างหลังผมนะครับมันจะเป็นสุสานแล้วเขาก็บอกว่าในตอนกลางคืนเนี่ยมันมีคนมาแล้วก็แบบบางทีแบบโดนตบหน้าแบบอะไรไม่รู้หายตัวไปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเป็นสถานที่หนึ่งที่น่ากลัวมากแล้วก็ทั่วนี้ก็คือทิ้งร้างแต่ดูสะอาดเห็นไหมฮะดูคลีนมากเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยมีคนมาครับทุกคนบอกว่าเราเดินเข้าไปข้างในได้นะบรรยากาศก็ดูน่าขนลุกทุกคนเห็นไหมมันไม่มีคนมาเที่ยวเลยอ่ะไม่มีมาเลยอ่ะจริงผมหลอนนะเพราะว่าแมงวันมันบินมาตอมตัวเราตลอดเวลาแล้วคือคิดมากไงเพราะว่าเขาบอกว่ามันเดี๋ยวผมให้ดูเกรฟยาร์ดนะครับก็คืออุ๊ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่ามายุ่งนี่คือสุสานนะครับที่อยู่ข้างหลังประตูตรงนี้ก็ล็อกไปครับให้คนเข้าในนี้ก็คือเย็นมากนะแต่ตอนนี้ก็วัดโนเกียอยู่เนี่ยเย็นๆอยู่ดีข้างหลังตีคริกเก็ตกันซะอย่างนั้นจะบอกว่าที่นี่ครบสเต็ปการเป็นสถานที่เฮี้ยนมากครับคือมีอีกาด้วยอยู่รอบๆแล้วคือจริงๆถ้าเรามามองอ่ะจะเห็นว่าแบบมันสวยมากนะที่เนี่ยเป็นมัสยิดที่สวยแต่ถูกทิ้งร้างก็คือปล่อยร้างไปเลยฮะมีแค่คนเฝ้า1คนแค่นั้นเองก็คือสรุปง่ายๆครับที่นี่ก็คือเคยเป็นวัดที่เป็นฮินดูกับพุทธเนี่ยพุทธจะผสมกันมาก่อนที่เขาจะมาทำลายแล้วก็เปลี่ยนให้มาเป็นอิสลามหมดนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นมัสยิดซึ่งหลุมศพของคนที่สร้างที่นี่ครับจามาลิเนี่ยคามาลิเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังที่ผมเดินเข้าไปถ่ายเมื่อกี้ประวัติก็อยู่ตรงนี้ฮะก็คือแถวนี้ตรงใกล้ๆหลุมศพเขาจะชอบทำเหมือนมนต์ดำเพื่อแบบว่าเหมือนขอพลังจากวิญญาณศาสตร์มืดอะไรอย่างเงี้ยโดยการแบบมีเอาเนื้อมาแล้วก็เอาพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็จุดตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อขอพลังจากเป็นการบูชาแบบวิญญาณมืดอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่าถ้าเป็นคริสก็คือบูชาซาตานประมาณฟิลนั้นใช่แต่คือไปทำตรงประตูหน้าหลุมศพใช่เขาก็เลยปิดกรงไม่ให้แล้วไม่ทำเพราะมีคนแอบมาทำมนต์ดำนี่เองอุ้ยแมงวันตอมตลอดเวลาเลยไม่เอาแล้วตะกี้ตรงที่ทางเข้าเมืองหลางอะที่มันพังอยู่อะมีวัยรุ่นอินเดียมาแล้วก็ตัดเชือกเปิดประตูเข้าดอนแคร์ฉันไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะครับจะเข้าข้างหลังเขาทำเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะรอบๆเนี่ยจริงๆนะต้นไม้แบบเนี้ยคือต้นไม้ในหนังสยองขวัญอะต้นไม้หลอนอะมันจะแบบเห็นป่ะทุกคนมันจะมีความแบบกึกเนี่ยน่ากลัวบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้มากครับตรงนี้เป็นจุดที่เขาทำพิธีนะบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวพลังไม่ดีติดตัวเขาบอกแล้วอย่างนี้วันนี้กำลังจะเดินเข้าไปเลยโอเคทุกคนที่จะให้ดูครับคือตรงนั้นมันมีซากมะพร้าวอยู่เห็นไหมเขาบอกตอนกลางคืนก็จะมาจุดเหมือนอะไรนะทูบกระแทกแล้วก็เอาเนื้อเอาแอลกอฮอล์มาจุดแล้วก็ทำพิธีเหมือนแบบเขาบอกว่าเป็นวิธีการแบบปลุกวิญญาณขึ้นมาแล้วก็เหมือนเพื่อขอพลังขออะไรสักอย่างหนึ่งจากวิญญาณนั้นแล้วก็บอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ไงเพราะว่าคุณอาจจะติดพลังงานบางอย่างก็เป็นได้เอาง่ายๆทุกคนที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่คนที่ชอบเล่นคุณใส่เล่นของเนี่ยของอินเดียเนี่ยเขาชอบมาทำพิธีกันตอนกลางคืนนะครับก็เลยไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาจะเว้นคนที่แบบเล่นของจริงๆถึงจะเข้ามาอย่างโซนบริเวณนี้คนลุกเหมือนกันเนี่ยทางไป
ริงๆนะบรรยากาศก็คือแบบป่าในสุสานอะ ใครร้องอะตัวอะไรเฮ้ยผมเปล่าผมไม่ได้ว่าครับเอาแล้วสวดแล้วข้างหลังโรยข้าวเสร็จโรดน้ำใส่กำแพงแล้วสวดแล้วอะไรอ่ะIs tomb or not อ๋อเป็น ancient structure เฉยเหรอแค่นั้นเลยเขาบอกว่าแต่มันก็คือเป็นหนึ่งในโซนที่เฮี้ยนเหมือนกันแล้วก็พาเดินเข้ามาแล้วด้วยอ๋ออีกแล้วเหรอโคนัท The red cloth. อ่าฮะ Everything red for what is a red cloth red cloth อือฮึ for black magic. ว้ามันมีผ้าสีแดงตรงนั้นนะเขาบอกว่าสำหรับทำมนต์ดำแล้วก็อย่างที่เราเล่าไปอะเนี่ยโคโคนัทต่างๆเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ทำคุณใส่มนต์ดำหมดเลยเขาบอกว่านั่นคือตะเกียงอะนึกภาพแบบพิธีกลางคืนอะเอาแลมเล็กๆมาวางแล้วก็จุดไฟจะอัญเชิญวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะเขามาจุดอยู่ตรงนี้ขนลุกกันนี่อ่ะชอบนะที่เขาไม่กล้าจับคือสถานที่พวกนี้ที่ผมมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นอยู่ในแบบสถานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในเสิร์ชที่แบบที่เที่ยวเดลีอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะที่นี่คือแบบถ้าไม่นับเรื่องสยองขวัญนี่ก็คือที่เที่ยวอันซีนนะโอ้เป็นสเต็ปเวลที่สวยงามเหมือนกันทุกคนจำสเต็ปเวลบ่อน้ำอันแรกที่เราไปได้ใช่ไหมครับที่เราเห็นลงไปลึกๆเขาบอกว่าถ้ามันเต็มเนี่ยก็จะเป็นแบบอันนี้เหมือนกันคืออย่างอันเนี้ยมันจะมีคอนสตรัคเจอร์แบบเนี้ยลงไปอีก5ชั้นลงไปอยู่ข้างใต้เนี่ยครับอีก5ชั้นนะคือเขาบอกที่นี่ไม่ได้มีเรื่องเราสยองขวัญอะไรแต่ว่ามันดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหาเนี่ยก็เลยแบบพามาแต่คิดดูสิว่ามันมีอย่างเงี้ยเป็นไอช่องอย่างเงี้ยเรียงลงไปอีก5ชั้นอะลงไปข้างล่างอะนี่คือสเต็ปเวลแต่นี้น้ำมันเต็มว้าวสรุปเมื่อกี้เขาเล่าเพิ่มว่าที่เนี่ยเคยถูกปิดมา2 ปีนะครับเหตุผลง่ายๆคือมีคนมาฆ่าตัวตายที่นี่เยอะเอ้าไหนบอกไม่มีเรื่องหลอนอันนี้หลอนกว่าเดิมอีกก็คือมีคนมาฆ่าตัวตายในเนี่ยบ่อยมากปิดมา2 ปีตอนแรกถามว่ามีเรื่องน่ากลัวไหมบอกอ๋อไม่มีที่นี่ไม่ได้มีเรื่องเฮี้ยนอะไร เพราะว่าเป็นแค่มันดูลึกลับแต่พอถามไปถามมาแต่ว่าเขาเคยปิด2 ปีนะเพราะว่ามีคนมาฆ่าตัวตายแต่คือเขาไม่ได้เล่าว่ามันมีผีไงแต่มีคนมาฆ่าตัวตายบ่อยผมจะไม่เข้าไปใกล้อะผมจะอยู่ให้ห่างเลยทุกคนข้างในนี้คือมันมีแบบอะไรอะกิ้งกือเหรออุ้ยเยอะมากน่ากลัวมากดูดิตรงนี้มีทางขึ้นนะฮะนักสำรวจรุ่นเยาว์โอ้มันโผล่มาด้านบนทุกคนเนี่ยอันซีนของจริงเซิร์ชที่เที่ยวไม่ขึ้นด้วยนะพวกเนี้ยต้องอย่างเงี้ยแหละคือมันไม่ได้เป็นที่จะถูกเลยคอมเมนต์เพราะว่ามันปล่อยทิ้งร้างไปแล้วครับอันนี้ตรงกลางน่าจะเป็นสุสานปะใช่ไหมน่าจะเป็นหลุมศพอะบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกสุสานหนึ่งนะฮะคือข้างบนเนี่ยครับก็เป็นถูเมื่อคืนเนี่ยสุสานหมดเลยก็เป็นสุสานอีกที่หนึ่งโอ้อันนี้สุสานเยอะมากเยอะจนไม่กล้าเดินเข้าไปในอาณาเขตจุลกบัตรนะครับนี่เป็นจุลกบัตรฟอร์ดอีกสถานที่หนึ่งนะที่มีประวัติแล้วก็เรื่องราวตำนานที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในสถานที่เฮี้ยนของอินเดียไปฟัง
มากันอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่คือป้อมตุกลาคาบักนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญของอินเดียป้อมนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี 1321 เป็นยุคของสุลต่านกียาสุดดีนตุกลักซึ่งเขาเป็นกษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ตุกลักนั่นเองนะครับโดยป้อมนี้ครับใช้เวลาสร้างยาวนานกว่า 4 ปี แต่หลังจากสร้างเสร็จได้ไม่นานครับก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ซึ่งเขาก็เชื่อกันนะครับว่าเป็นเพราะว่าป้อมนี้เนี่ยนะครับถูกสาปจากนักบุญคนหนึ่งครับซึ่งเขามีชื่อว่านิซามุดดินอูลิยาเรื่องมันเกิดขึ้นจากการที่สุลต่านกียาสุดดีนนะครับเขาต้องการสร้างป้อมปราการเพื่อป้องกันการโจมตีของชาวมองโกซึ่งเขาเนี่ยครับก็ได้เกณฑ์คนงานทั้งหมดในเดลีเนี่ยมาสร้างป้อมที่นี่แต่ในขณะเดียวกันครับนักบุญนิซามุดดินเนี่ยก็กำลังสร้างบ่อน้ำขั้นบันไดอยู่ที่บ้านของเขาครับทำให้หลังจากที่เหล่าคนงานสร้างป้อมเสร็จในตอนกลางวันตอนกลางคืนเนี่ยพวกเขาก็จะมาสร้างบ่อน้ำให้นักบุญต่อและสุลต่านพอรู้แบบนั้นก็โกรธสิครับเขาก็เลยสั่งห้ามไม่ให้คนส่งน้ำมันให้นักบุญนะครับเพื่อให้ไม่สามารถจุดตะเกียงไฟเอาไว้สร้างบ่อน้ำตอนกลางคืนได้ซึ่งสิ่งนี้ครับทำให้นักบุญโกรธอีกเหมือนกันเขาก็เลยสาปแช่งว่าเมืองนี้จะรกร้างหรือถูกคนเลี้ยงสัตว์ยึดครองกับอีกตำนานหนึ่งนะครับในตอนนั้นเนี่ยสุลต่านกียาสุดดีนเนี่ยมีงานราชการอยู่ที่แคว้นเบงกอลครับและเขาก็ได้รู้ว่าคนงานเนี่ยขัดคำสั่งครับไปทำงานให้กับนักบุญนิซามุดดินเขาเลยบอกว่ากลับมาเนี่ยจะลงโทษนักบุญหลังจากกลับมาถึงเดลีพอนักบุญรู้เข้าครับก็เลยพูดว่าเดลียังอยู่อีกไกลซึ่งในระหว่างที่กียาสุดดีนนะครับกำลังเดินทางกลับเขาก็ได้เสียชีวิตกระทันหันจากการที่ถูกศาลาพังถล่มทับลงมาซึ่งก็ต่างเชื่อกันว่าทั้งหมดนี้มาจากคำสาปของนักบุญนิซามุดดินนั่นเองแต่ไม่ว่าจะเป็นตำนานอันไหนนะครับหลังจากที่ป้อมนี้เนี่ยถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์15 ปีต่อมาที่นี่ก็ได้กลายเป็นพื้นที่รกร้างจริงๆครับและปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับป้อมแห่งนี้ก็หลงเหลือไว้เพียงแค่ซากปรักหักพังที่เป็นร่องรอยของอดีตเท่านั้นเองเมื่อกี้เขาบอกเราด้วยครับว่าห้ามมองหน้าลิงเกิน3 วิไม่งั้นมันจะเข้าใจว่าเราจะโจมตีมันก็จะมาโจมตีเราเพราะนั่นแหละฮะตามตำนานก็คือเนี่ยเขาสร้างเมืองไว้ด้านไหนแล้วก็พอตัวกษัตริย์ตายที่มันโดนสาปโดนอะไรเนี่ยคนก็ย้ายออกจากเมืองหมดนะก็เลยกลายเป็นเมืองร้างคือเป็นป้อมปราการที่แบบใช้หินก้อนใหญ่มากเห็นไหมฮะก้อนหนึ่งคือเท่านี้เนี่ยแล้วเขาก็สร้างครับล้อมเป็นเมืองขึ้นมาอย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายเมืองนี้ก็ถูกทิ้งร้างนะครับแน่นอนครับเมื่อมันร้างนานๆก็มีเรื่องเล่าสยองขวัญน่ากลัวอีกเช่นเคยเขาบอกว่าตรงนี้เคยเป็นเมืองใหญ่มาก่อนสุดท้ายทุกอย่างก็พังทลายลงหมดนะกษัตริย์ก็คือสร้างเมืองในนี้ครับอย่างที่บอกแต่ว่าตอนสร้างเนี่ยก็ทำให้มีคนเสียชีวิตทำงานหนักจนถึงแก่ความตายเยอะมากสุดท้ายก็ไม่มีใครเหลือในเมืองจริงฮะอ๋อนี่คือบ่อน้ำฮะมีทางขึ้นไปเป็นรูด้วยอันนี้ก็คือมาเห็นวิวด้านนอกป้อมปราการอันนี้คือเมืองข้างในหรือไม่เกี่ยวข้างในคือถูกสาวเขาเลยสร้างเมืองข้างรอบๆนอกนี้โอ้อย่าไปใกล้มากเดี๋ยวพื้นถล่มลงไปตรงนี้เหมือนเป็นที่ทิ้งขยะรีไซเคิลเลยปะเหมือนเข้าขยะลงมารวมๆกันแล้วก็เห็นบ้านคนว้าว This whole forest is the fort actually. Oh, the whole forest is in the fort, right? Yeah, this is whole fort. โอ้เขาบอกว่าป่าทั้งหมดนี้ครับก็คือมันอยู่ภายในป้อมปราการนี้หมดเลยนะโหใหญ่มากก็คือเหมือนสร้างเมืองได้ทั้งเมืองอ่ะข้างหน้าเป็นอุโมงค์นะฮะนี่เป็นคุกใต้ดินนะฮะทุกคนก็คือคุกที่ใช้ขังนักโทษนะฮะขนลุกนะความน่ากลัวของสถานที่พวกนี้ก็คือนี่คือคุกใต้ดินที่เราคิดว่าน่าจะรู้สึกขนลุกเวลาเข้ามาข้างในเขาบอกว่าห้ามเข้าไปในห้องขังนะฮะอันตรายมีข้างคาวอยู่แล้วก็มีความเชื่อด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเข้ามันน่ากลัวมากนะคือเนี่ยตอนนี้เห็นป่ะคนข้างหลังคือมันมืดแบบแล้วเวลาเดินผ่านทุกห้องอ่ะมันจะรู้สึกเสียวว่าอธิบายไม่ถูกเสียงข้างคาวอยู่ข้างในเนี่ยข้างคาวมาหลบในนี้เพราะว่ามืด
คือในคุกเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีนักโทษตายเยอะ เพราะว่าแบบฮาร์ดแอทแทกมั่งเป็นบ้ามั่งนี่เพราะว่าในห้องมันมืดแต่ไม่มีหน้าต่างเลยก็คือแบบขังอยู่ในความมืดไปเลยนี่ เข้าใจว่าแบบไม่เป็นบ้าก็แปลกแล้วว่าคือทุกคนแค่เรามองจากข้างนอกเข้าไปยังไม่เห็นอะไรเลยแล้วนักโทษนะครับเขาโดนขังโดยที่ไม่ได้เห็นแสงสว่างเลยแล้วไม่รู้กี่วันกี่คืนสุดท้ายก็คือเหมือนเสียสติหรือไม่ก็เป็นอะไรไปตายไปเลยน่ากลัวมากแล้วเมื่อกี้ตอนอยู่ในคุกข้างล่างเนี่ยอากาศเย็นมากแต่พอขึ้นมาข้างบนร้อนเหมือนเดิมนี่ทุกคนอุโมงค์ลับของที่นี่ครับใช้เป็นทางหนีเวลาแบบว่ามีข้าศึกมาแล้วสู้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้ปะแล้วก็หนีไปทางอุโมงค์ลับใต้ดินนะมีอยู่จริงอะของอย่างเงี้ยใครกล้าเข้าไปบ้าง โอ้กลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงได้ยินเสียงข้างคาวด้วยอะดังจิ๊ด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 อยู่ข้างในเฮ้ยขนลุกนะเนี่ยเท่าที่สังเกตนะทุกคนก็คือว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะฮะมันจะเทียบไม่ได้กับพวกสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆที่แบบเป็นชื่อดังเนาะปะคนจะเยอะมากอย่างที่แล้วที่เราไปแล้วก่อนหน้านี้ไปก็คือน้อยทุกที่อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องเล่าน่ากลัวนั่นแหละมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวหรือเปล่านะครับตรงเมื่อกี้ทุกคนที่เราเดินขึ้นไปมาที่เป็นรูแล้วนะเขาบอกว่าตรงนั้นแหละเป็นตรงที่กษัตริย์ตายนะก็คือหินอะร่วงลงมาใส่หัวคือปกติหินเนี่ยอย่างบ้านเราก็จะมีฉาบปูนเคลือบไว้ใช่ไหมแต่เนี่ยคืออิฐมันมาเรียงๆกันนะแค่มีคนผลักมันก็ร่วงแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีข่าวลือว่าแบบอาจจะเป็นลูกชายเขาหรือเปล่าที่เป็นคนฆ่าหรือว่าเป็นคำสาปก็เป็นได้ฮะโอเคครับเราเดินออกมาจากป้อมปราการนะป้อมปราการเขาบอกว่ากษัตริย์ตายที่นี่แต่สุสานอยู่ฝั่งนี้นะครับก็คือทูบเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามครับก็อันใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการสุสานอินเดียในยุคนั้นโอเคไปดูกันได้เวลาเสียงไทยแล้วนะครับอันนี้น่ากลัวกว่าผีดูดิดูรถที่วิ่งโอ้แล้วทางข้ามก็คือไม่มีอะไรกั้นทั้งนั้นมีแค่เรานี่เดินเลยเดินโซโล่เข้าไปเลยไม่สนใจใครโอเคโอเค These trucks they can't brake. ว้าย น่ากลัวสุดแล้ว Even that เราเดินไปที่ทูมนะครับมีลิงมาต่อต้อนรับแต่เราจะไม่สนใจมันเฮ้ยตกใจอ้าวไอ้หนูมาต้อนรับเหรอลูกไปครับปกป้องเราด้วยไกด์มาแล้วชิปโป และใกล้ๆกับป้อมนะครับจะมีสุสานกียาสุดดีนตุกลักอยู่ซึ่งเป็นสุสานของสุลต่านกียาสุดดีนตุกลักนั่นเองนะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับเขาครองราชย์อยู่แค่เพียงประมาณ5ปีแค่นั้นเองนะตัวสุสานครับมีลักษณะเป็นโดมที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบอินโดอิสลามด้านในครับจะมีหลุมศพอยู่3หลุมเป็นหลุมของตัวกียาสุดดีนเองภรรยาและก็ลูกชายของเขาซึ่งความพิเศษของสุสานนี้ครับก็คือมีป้อมปราการอยู่ล้อมรอบครับก็จะมีความแตกต่างจากหลายๆสุสานที่มีในอินเดียก็เลยถูกเปรียบให้เป็นสุสานที่มีระบบป้องกันความปลอดภัยที่ดูแน่นหนาและซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งของอินเดียเลยไปไกด์มานำเลยนำทางเลยครับไปนี่ไกด์ประจำสุสานมุ่งหน้าสู่สุสานกษัตริย์นะครับว้าวรอบๆด้านนี่ก็มีลิงด้วยนะฉี่ซะหน่อย1ทีเอาทำไมขอเช็ดด้วยไปบอกว่าหมาเนี่ยก็คือช่วยป้องกันเราจากลิงนะเพราะว่าถ้ามีหมาอยู่ลิงจะไม่กล้ายังไงเนี่ยไม่ไปต่อเลยมันน่ารักมากเลยอ่ะจะไปห้องน้ำก็ตามไปหมดเลยเหรอห้องน้ำก็ตามมาเห็นไหมผมมีไกด์ส่วนตัวนะนี่ฉี่โชว์ซะหน่อยห้องน้ำเหรอนี่ไงล่ะเมื่อกี้ก็อธิบายว่าตรงฟอร์ดเนี่ยมันดูพังล่มสลายเละเทะมากใช่ไหมเพราะพอกษัตริย์ตายเนี่ยก็คำสาปคือจบเพราะฉะนั้นสุสานของเขาก็เลยยังดูสวยงามและใหม่แบบนี้นี่เองฮะนี่คือทางเข้าสุสานนะชิปโปวิ่งอยู่ตรงโน้นคนเดียวเลยมานี่เร็วโอ้น่ารักมาแล้วมานี่มาโอ้
ยทุกคนถ่ายรูปคู่กับสุสานเสร็จปุ๊บเรามีรูปคู่กับนี่เลยครับไกด์ของเราด้วยไกด์ประจำทริปคุณได้ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยนะเก่งมากมีความสุขเกินไปละนี่มันสุสานลูกให้เกียรติสถานที่โดนพลังวิญญาณเข้าสิงอันนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังคือผมมันได้ยินว่าน้องเรียกอะ2 ครั้งแล้วอะแล้วก็หันไปถามบอกไม่ได้เรียกได้ยินตอนในคุกรอบหนึ่งแล้วก็ตอนเมื่อกี้รอบหนึ่งหูแววเขาบอกว่าลิงตรงนี้ระวังนะฮะลิงมันชอบขโมยมือถือแล้วต้องเอากล้วยเอาส้มมาแลกคืนเฮ้ยมันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอวะมันแบบเรียกค่าถ่ายอะถ้าเราถือไม่ระวังครับถ่ายรูปอะลิงจะแบบฉกไปเลยแล้วเขาบอกว่า ต้องไปหาพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้มันข้างหน้าอีกเซตหนึ่งฮะเซตใหญ่ไฟกระพริบนะครับลิงจ๋ออย่าไปมองหน้ามันนะเขาบอกทำเป็นไม่มองหน้ามันก็ไม่สนใจเราเองต่างคนต่างอยู่มาแล้วโอ้เนี่ยอันตรายสุดแล้วเฮ้ยไปเลยเหรอพี่เฮ้ยโอ้อาศัยช่องระหว่างรถไปแล้วเรียบร้อยนะครับจบทัวร์ของเราแล้วนะฮะเราจะไปต่อเนาะถ้าใครสนใจอยากไปทัวร์อย่างนี้นะครับเราจะขึ้นที่อยู่ลิงก์ทัวร์ไว้ให้ครับเผื่อสนใจจริงมีที่อื่นเนี่ยนะที่หลอนๆนะแต่ว่าเรามาเท่านี้แหละฮะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เราด้วยนะฮะวันนี้ลาไปแล้วครับ